มีปากบ่อนี่ใส่ดินนี่เบ้อขันลูกใส่สโมมันสนั่นไหวเลยมันสุดยอดเลย36แมน36เบิดเลยซุปนี่แหละมีแต่36กันบ่ครับบ่มีฮิโนเลยฮิโนบ่มีฮิโนใส่นี่โอ้ยเพื่อนไปนำเลยเฮ็ดเวียกตักมันหลายก็จนสิล้นรถพุ่นแล้วนอนบ่พร้อมพุ่นน่ะไปได้บ่ได้นี่มันปากบ่อน่ะล่ะเบิ่งปากบ่อโอ้สูงอยู่ครับบัดนี้เฮาเสียลงอีกเสียลงล่างอีกบัดนี้บ่ได้บ่ทางเข้าสิมเรื่องอ๋อคำว่าตะวันตาดปึ๊บแม่นบ่เวลาลงควายบัก3แยกกันมั้ยนั่นล่ะผมมันไปผมไปส่งแก็บอยู่นั่นลงควายหั่นล่ะแม่ลงควายหั่นล่ะลงควายปึ๊บขึ้นไปหน่อยนึงโอ้หมดอยู่ซ้ายมือกันบ่ขวาอยู่ขวาบักลาลงควายอันข้างป้าหอมน่ะแม่นน่ะก็แยกเลี้ยวขวาเข้าไปซอยแม่นบ่เป็นลายยางเป็นเงาๆเป็นเงาๆบ่สิเลี้ยงแม่นโอ้ผมกลายไปผมเห็นอยู่รถแล่นหลายๆหั่นคือวันสิมาเลี้ยงปึ๊บเวลาแล่นลายยางน้อยนึงหัวมือเลี้ยวเฮาอีกบัดนี้เป็นบ่เฮาซอยน้อยครับนั่นล่ะกันผู้รู้จักทั้งในบ่แม่นบ่ดินดอกกันผู้รู้จักก็ว่ามันเขาเจ้าขุดอิหยังซั่นดอกก็เห็นอยู่มันอยู่ในตอนนี้ล่ะมันอยู่ในมันนี่ชิงใหญ่ไปพุ่นบ่คันแล้วนี่มันบ่ไปลงท่อใส่มีหลายอยู่มันหลายหม่องบ่ฮู้ว่าแกจะพาไปไสเนี่ยเดี๋ยวได้เฒ่าแก่นี่ล่ะรถพ่วงแล้วว่าบางเที่ยเอาตะแม่กันห้องกับไทยตะแม่ลูกต่อไปเท่านั้นยืนตักนี่สิเรารถสิบล้ออยู่ลางยืนตักเอาเลยแต่งเสมอแล้วก็ดึงสิเรานี่มันได้เห็นดากเขาเวลาเขาใส่มันยังเห็นชัดงานเที่ยวป่ะครับแม่นบ่งานเหมาส่วนมากเต็มกองงานเหมาอ๋อแต่ว่านี่งานเที่ยวใส่ซ้ำนี่งานเที่ยวอันนี้งานเหมาเหมือนกันโอ้อันนี้ก็เหมาแม่นเหมาปัญหา400 เมตรนี่เหมาทางเหมาระยะทางเหมาเบิดเสียนเลยรถ3 คัน 4 คันมันก็มาเรื่อยๆ3 คันเด้เนาะครับ3 คันแม่นมาเรื่อยมันก็ไหลของมันตามรอบครับก็ตักไปเพื่อนไปครับบ่ได้จอดท่าโดนออกมันก็เพื่อนนี่จอดโดนไหลอยากนอนแล้วบัดนี้อยากรับแล้วซ้ำนี่เราพอดีคันหลายๆเฮาก็ตามบ่ทันอีกหลายๆก็เมื่อยแล้วเมื่อยเฮาเรามายืนดูฝั่งนี้โอ้ยเสียงโหดจัดเลยมาดูครับเสียงมาแล้วคันนี้น่าจะโหดสุดนะกับคันแรกที่ออกไปเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้โหบางฝุ่นไม่ธรรมดาโอ้คือเบียดฟังนี่ทั้งพนะปีนล่องบ่แต่10 ล้อนี่ดูมันดีครับ10 ล้อก็ดูเพลินดีนะโอ้แต่คันนี้ท่อเบี้ยวไปแล้วน่าจะล้มมาหรือเปล่าหรือว่าโดนอะไรชนมานะครับน่าจะโดนอะไรชนมาแหละท่อเบี้ยวมาแล้วครับโอ้กระจกคนหลุดตรงนั้นครับแต่คันนี้นี่ถ้าสมบูรณ์นี่น่าจะสุดกว่าเพื่อนนะครับนี่โอ้โหอันนี้งานเหมาครับใส่ขนาดนี้น่าจะ10 กว่าตันขึ้นแล้วนะครับบางฝุ่นนี่ไม่ต้องห่วงนะครับออกมานี่โอ้โหสุดยอดจริงๆขึ้นไปบนนี้ก่อนก็เอาสักให้มันคุ้มครับไหนๆก็เขาก็มาขุดให้ดูใกล้บ้านแล้วก็มันคุ้มไปเลยโอ้แต่เสียดายท่อนะถ้าท่อไม่บุบนี่โอ้โหสวยเลยครับ
ถ้าใส่ท่อใหม่นี่เจ๋วเลยนะแต่เสียงนี่โหดดีครับแต่อยู่นู่นก็ไกลอยู่ครับสีบุญเรืองแต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกถ้าจะไปก็ไปได้ครับแต่มันก็ขี้เกียจไปอยู่แหละเข้ามากี่คนขอไปด้วยได้ไหม แต่สำหรับผมนะคนขับแมคโครนี่พูดดีครับคนขับแมคโครพูดดีครับอันนี้น่าจะ10 ล้อนี่น่าจะรถตัวเองหรือเปล่าน่าจะใช่ครับรถตัวเองแต่10 ล้อแต่แมคโครนี่รถเท่าแก่ครับท่อนี่12 นิ้วหรือเปล่านะดูจากใบสุดท้ายนะแต่เสียงดังดีมากเสียงดุมากครับขนาดจอดนะนี่แต่ดูน้าเขาแล้วน่าจะขับมาหลายรุ่นแล้วแหละน่าจะขับมาหลายปีแล้วครับมันน่าจะ10 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าแกเลื่อนรูปให้ดูเมื่อกี้ก็ขับทั้งคันเก่าคันใหม่บ้างก็ฝีมือก็น่าจะโอ้พอสมควรครับฝีมือนี่น่าจะไม่ต้องห่วงเลยแหละเท่าแก่นี่ไว้ใจได้เลยครับทั้งหมด3 คันนะครับคันนี้คันสุดท้ายนะครับเขามากี่คนนี้ก็ไม่รู้คันนี้แหละที่เขาบีบ3 ชาเด็กน้อยมันมาขอครับไปลูกพี่ขอโหดๆครับไปมาเลยนี่ครับเดี๋ยวเราเดินตามไปดูครับฟังเสียงครับโอ้โหดินนี่ยุบกันเป็นแถวเลยทีเดียวฟังเสียงเขาครับโอ้โหเสียงเขานี่สุดยอดเลยดูบังฝุ่นหลังเขาเดี๋ยวตามไปดูหน่อยน่าจะเกียร์ 1นะครับไปดูตรงนั้นหน่อยเขาขึ้นโหดกันหรือเปล่าลั่นกันเลยทีเดียวเดี๋ยวต้องมาถ่ายตรงนี้แล้วเนี่ยบ่อชันกว่านี้นี่โหดแน่นอนโอ้ยคือไงครับวะไม่เท่าไหร่นะครับนี่โอ้โหขึ้นไม่เท่าไหร่ครับแต่ฝุ่นไม่น่าไปยืนหรอกตรงนั้นฝุ่นเยอะครับไปแล้วครับสับ2เมื่อกี้น่าจะ
1พิเศษหรือเปล่าอันนี้น่าจะ1ธรรมดาครับนี่ครับดูทางแต่ตรงนี้มันเป็นหินอยู่ครับแต่ข้างในนะมันเป็นดินเหนียวนะครับจอดอะไรเนาะเดี๋ยวไปถามหน่อยเขาขอไปถ่ายหน้างานได้ไหมนะครับอะไรเนาะเขาจอดอะไรวะจอดเข้าป่าหรือเปล่าดูทางครับนี่ก็น่วมพอสมควรแต่6 ล้อนี่ยิ่งมันกว่านี้ครับ6 ล้อใส่งานเหมาเนี่ยโอ้ยไม่ต้องห่วงครับทางแบบนี้นี่ลั่นสนั่นแน่นอนใครที่รถใครแป๊ดๆนะครับดินก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าเขาขุดลึกแค่ไหนนะครับลึกไหมไม่ลึกเท่าไหร่โอ้แต่ตรงนู้นลึกนะตรงนู้นลึกฝั่งนี้ไม่ลึกเท่าไหร่นี่ครับโอเคครับคลิปก็เอาประมาณนี้ก็พอสมควรแล้วเดี๋ยวฝากไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ